ตรวจเช็คนะครับเครื่องดูดฝุ่นอิเล็กโทรลักนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับนี่ครับของอิเล็กโทรลักนะครับก็ตัวนี้นะครับมาเสียบไฟดูนิดนึงนะครับเสียบไฟเข้าไปตรงนี้จะชาร์จนะครับแสดงว่าระบบชาร์จทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดสวิตช์ที่ด้ามนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับผมจะลองกดสวิตช์ที่ด้ามนะครับ1 2 3นะกดครับจะสังเกตว่ามอเตอร์ตัวปัดฝุ่นนี่ทำงานนะครับแต่มอเตอร์เครื่องดูดฝุ่นนี่ไม่ทำงานนะครับมอเตอร์ตัวดูดฝุ่นไม่ทำงานเดี๋ยวผมจะปลดออกมาอีกทีนึงนะครับเนี่ยแสดงว่าฐานตรงนี้ทำงานปกตินะมอเตอร์ทำงานปกติทีนี้เราก็มากดตัวลูกนะครับมากดตัวลูกนะครับกดเข้าไปเลยครับสังเกตว่ามีไฟแล้วก็ตัดไปนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับอันนี้คือเป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับตัวนี้มี2อย่างก็คือ1เรื่องของวงจรIC ไม่สั่งจ่ายมอเตอร์2ก็คือมอเตอร์เสียนะครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะเดี๋ยวเราจะไปตรวจเช็คที่โต๊ะนะครับเดี๋ยวจะแกะรื้อดูว่าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาแกะดูข้างในนะครับนี่นะครับสังเกตว่าข้างในเขานี่ครับฝุ่นทุกอย่างเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับนี่โอกาสที่ตัวมอเตอร์จะเสียมีสูงนะครับแกะต่อเข้าไปอีกนะครับเอาบอร์ดออกไปนะครับนี่คือบอร์ดของเขานะครับแล้วก็จะเอาตัวมอเตอร์มาดูกันครับมอเตอร์อยู่ตรงจุดนี้นะครับนี่นะครับนี่ครับเราก็จะมองเข้าไปตรงจุดนี้นะอาจจะมืดหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ไฟฉายในการส่องเข้าไปนะครับนี่ครับส่องเข้าไปดูนะครับเห็นไหมครับเห็นตัวสีทองๆนั่นไหมข้างในนะครับนะครับมอเตอร์เสียนะครับนะครับมันเป็นรอยหมดเลยนะนะครับเป็นรอยไม่เหลือเลยครับเนี่ยสาเหตุที่ฝั่งนี้เป็นเหล็กตีเหล็กเลยนะครับจะสังเกตแกนมันจะต้องมีทุ่นเหลืออยู่นะครับตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้เหล็กประกบกับแกนเลยนะครับไม่หมุนเลยนะครับนี่ครับเหล็กประกบกับแกนเลยนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับก็สาเหตุที่เสียน่าจะเกิดจากฝุ่นนะเดี๋ยวมาดูตัวชุดกรองก็ได้ครับเห็นไหมครับฝุ่นเต็มเลยนะครับนะครับฝุ่นเต็มหมดเลยนะครับก็ดูดทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าของที่กำลังดูคลิปอยู่หรือว่าเพื่อนที่ดูคลิปของช่างเอกนะครับยี่ห้อนี้ต้องทำความสะอาดนะครับเพราะว่าฝุ่นมันเป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับพอเวลาดูดเข้ามามันจะเข้าไปตรงจุดนี้นะครับแล้วเราก็จะทำการหมุนนะครับเนี่ยเหมือนมือช่างเอกอย่างนี้ครับกำเจ้าตัวแกนไม่อยู่นะครับพอเวลาหมุนเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกระดาษทรายดีๆนะครับหมุนไปครับหมุนเร็วด้วยครับมันก็จะบางไปเรื่อยบางก็รู้อยู่แล้วว่ากระดาษทรายเวลาขัดขนาดขัดสนิมมันยังออกนะครับเนี่ยครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่ครับเสียเลยครับตัวนี้ต้องเปลี่ยนมอเตอร์อย่างเดียวนะครับทำให้ตัวเวลาเราเปิดเครื่องนะเวลาเรากดปุ๊บระบบมันจะตัดการทำงานนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ทำการหมุนนะครับเขาก็เลยตัดการทำงานเพื่อไม่ให้บอร์ดได้รับความเสียหายนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับท่านจะขอดูไว้นะแนวทางในการซ่อมนะครับผมหลังจากที่เราตรวจเช็คเบื้องต้นไปนะครับก็คือเป็นที่มอเตอร์เสียนะครับตรวจเช็ควงจรแล้วนะครับพวก IC สั่งจ่ายนะครับจ่ายไฟให้มอเตอร์ทำงานปกตินะครับพอเรากดไปแล้วนะครับมอเตอร์ถึงขั้นแบบว่าไม่เหลือตัวแกนไม่เหลือตัวชุดแปลงถ่านนะครับที่ไปประกบกับตัวแกนของมอเตอร์นะครับคือเสียขาดหมดเลยนะครับพูดง่ายเหลือเป็นเหล็กเข้าไปประกบนะครับทำให้เกิดมอเตอร์ลัดวงจรนะครับระบบก็เลยตัดการทำงานนะพอเรากดไปนะครับมันจะมีชุก IC เนี่ยครับ IC ที่ตัวนี้จะไว้เช็คตัวมอเตอร์ว่ามอเตอร์ผิดปกติหรือเปล่าแล้วถ้าตัดการทำงานนะครับแล้วก็ส่งชุดคำสั่งมานะครับถ้าเกิดเรากดแล้วปรากฏว่ามันเกิดการสปาร์คกันก็จะมีฟิวตรงจุดนี้นะเพื่อนครับเนี่ยครับบางทีก็มีโอกาสที่ฟิวขาดนะครับเกิดจากตัวมอเตอร์หรือว่าแหล่งจ่ายไฟช่วงนี้นะครับอาจจะเวลาเปลี่ยนมอเตอร์แล้วทำขั้วโดนกันเปลี่ยนแบตเตอรี่
แล้วขั้วโดนการอะไรต่างๆเนี่ยฟิลตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้ช่างเอกตรวจเช็คแล้วก็คือปรากฏว่าเป็นที่มอเตอร์อย่างเดียวนะครับบอร์ดก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ก็คือมอเตอร์ตัวเก่านะครับจะสังเกตว่ามีขั้วบวกลบอยู่แล้วนะครับในการเปลี่ยนมอเตอร์ถ้าเกิดตรงรุ่นแล้วมันง่ายครับมันไม่ได้มีอะไรนะครับคือเราซื้อมาต่อแค่แดงบวกดับลบเข้าไปมันก็ใช้งานได้แล้วตัวนี้คือช่างเอกก็เปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยนะครับอันนี้คือตัวเก่านะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าบางรุ่นช่างเอกเคยพาซ่อมเข้าไปข้างในนะครับแต่บางรุ่นก็ซ่อมไม่ได้อย่างเคสนี้จะซ่อมไม่ได้เพราะว่าตัวแกนของมอเตอร์เนี่ยมันเสียหมดเลยนะแกนตรงนี้เขาเรียกแกนนะครับพอเข้าไปแล้วมันจะเป็นแกนเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวแปลงถ่านนะครับก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับแกนก็เสียมันก็เลยซ่อมไม่ได้นะครับถ้าเกิดแกนดีเราก็เปลี่ยนแค่ฐานได้นะครับก็จะเปลี่ยนขาฐานของมอเตอร์แบบนี้ครับมันจะมีขายนะครับแล้วก็จะเป็นชุดสำเร็จเลยนะครับเป็นชุดสำเร็จเลยแล้วก็เป็นสปริงออกมาแล้วก็มาค้ำนะเป็นสปริงออกมาแล้วก็มาค้ำตรงแต่แกนตัวนี้คือซ่อมไม่ได้นะครับตัวนี้ทิ้งอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้นะครับก็เก็บบอร์ดตรงจุดนี้ไว้นะครับบอร์ดนี้ยังไม่ได้ไล่วัดนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ไล่วัดเพราะมันแกะยากครับจะสังเกตว่าเขาถ้าเกิดเป็นมาจากศูนย์มาจากโรงงานแล้วเขาจะแต้มอะไรที่แบบว่าป้องกันเราแก้ไขนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือเบิกใหม่ตรงรุ่นเลยนะครับใส่เข้าไปต่อบวกลบจะได้แล้วครับไม่มีอะไรลองกดดูนะครับนี่ครับนี่ครับก็ทำงานปกติทุกอย่างนะครับช่างเอกก็จะประกอบฝานี่คือไล่ทำความสะอาดให้หมดเลยนะท่านเจ้าของก็ดูไว้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่มีรุ่นนี้อยู่นะครับพยายามนะครับเพราะว่ามอเตอร์ของเล็กโทรักค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับตัวนี้นะครับคิดว่าเพื่อนหลายคนก็ซ่อมได้ครับแต่ว่าประเด็นคือเรื่องของอะไหล่แค่นั้นเองครับบางคนก็อาจจะหาอะไหล่ไม่ได้เพราะว่าโอกาสหาที่มันตรงรุ่นเนี่ยมันยากครับนะครับถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ตรงเวลาเรามาทำแล้วมันจะยากนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็ไขน็อตเรียบร้อยทุกอย่างนะเพื่อนครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับท่านใดที่มีเครื่องดูดฝุ่นอยู่นะครับหาช่างซ่อมที่ไหนไม่ได้ก็ส่งมาให้ช่างเอกตรวจเช็คตีราคาซ่อมได้นะครับที่อยู่ก็อยู่ที่คอมเมนต์ครับไม่ว่าจะเป็นช่องของเอกสารพัดจุดๆนะครับอีกช่องนึงก็คือช่องของเอกเซอร์วิสนะครับงานเพจ Facebook ก็เป็นงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าและ DIY นะครับอันนี้ก็สำเร็จทุกอย่างนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปลองกับตัวแท่นใหญ่ดูนะครับว่าระบบต่างๆมันเข้าที่หรือยังนะครับผมนี่ครับช่างเอกก็เอามาใส่แบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะกดตรงจุดนี้นะครับก่อนที่จะซ่อมช่างเอกก็เทสให้ดูเลยนะครับว่าแนวทางการตรวจเช็คเป็นยังไงนะครับคราวที่แล้วมันก็จะติดเฉพาะตัวหัวปัดฝุ่นนะครับมันจะไม่ดังที่ตรงจุดนี้เลยนะเดี๋ยวช่างเอกจะกดนะครับ1 2 3นะครับอันนี้คือเสียงที่มอเตอร์เครื่องดูดฝุ่นแล้วก็นั่นคือเสียงของมอเตอร์หัวปัดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับต่อไปช่างเอกก็จะเร่งนะครับหลีนะครับไม่ใช่เร่งนะครับเบอร์เบานะครับเบอร์แรงนะครับก็ทำงานปกติครับผมนะครับท่านเจ้าของก็ดูไว้นะครับที่ส่งซ่อมช่างเอกนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับฝากกดติดตามช่องครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของไมโครเวฟนะครับปิดไฟนะครับเป็นไมโครเวฟตัวนี้นะครับกำลังแกะหรือดูอาการคือไม่ติดเลยนะครับไฟเงียบกริบนะครับมาดูกันครับว่าเป็นที่อะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ